เสื้อกล้ามน้อยๆสิใส่เกงขาสั้นจำนี่เมื่อวานไปทะเล3 คนคือการนี่ไปนี่ต้องเป็นอย่างนี้แหละลงไปเดินเมื่อวานนี้ไปซื้อทุเรศอยู่มอประตูน้ำช่วงนี้ลงไปเล่นน้ำเลยไปเห็นน้ำมาทางที่บ้านที่ช่วงไปเล่นน้ำนาโบนสะอ่อนตัวมันหอดมันอันนี้อยากเล่นร้ายหาวลงไปนี่ฮาก็นี้ก็ได้มันลงมาตาเลือดย่าตายออกไหมอ่ะเมื่อยบ่าย2ต้องไปขี่เรือกล้วยเนาะทั้งแดดทั้งลมโอ้บอกน้ำดอกเด้อวันก่อนเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้าเมื่อวานซื้อกางเกงมาให้มันไม่เอาเมื่อวานพานไปเปลี่ยนไปทะเลาะกับมันเรื่องเสื้อผ้าในตลาดที่มันซื้อ2 ชุดไม่ได้เข้าสแก็ปสักอันไม่เขาไปบังคับวันนี้ที่มันนุ่งอยู่ในของไอ้อิ๋วทั้งนั้นเนี่ยนี่ตอนนั้นแล้วเขาเก็บให้นะชอบเลยนะที่คนอื่นถ้าเล็กแบบนี้อเล็กซื้อให้มันใส่มาเอาเราก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เชยเดี๋ยวมันยังเกงขายมันไม่ใช่สไตล์เขาจะเดฟอะไรเรามองมันสไตล์ที่เฮี้ยวๆหน่อยอะไรเงี้ยดูมันเข้ากับบุคลิกของมันอ่ะมันไม่เอาเนี่ยช่วงที่ขาสั้นมาแรงมันหน้าร้อนด้วยมันเทมันตอนนี้คือขาสั้นสายเดี่ยวเนี่ยมันจะมาเนี่ยมันจะมาเป็นช่วงของมันเด็กวัยรุ่นมันจะไวไงไม่ใช่สไตล์ของเขาต้องเข้าใจมันเราต้องเข้าใจมันด้วยไปดูร้านตีได้3 คนตอนนี้ใส่เสื้อกล้ามมันกี้เนี่ยมันอายุ10ตัวน้อยๆตอนนี้แหละบุคลิกของมัน30 20 30เลยมันมีแนวมันแนวกับพี่อิ๋วไงลูกพี่มันเนี่ยนะ